หลังจากที่เรากรอกข้อมูลนะครับคำนวณหาข้อมูลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับจากการนำแบบทดสอบเนี่ยครั้งที่1นะครับไปทดลองกับนักเรียนกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ครั้งที่2กับกลุ่มเดิมอีกห่างกัน2สัปดาห์เนาะแล้วก็นำมาคำนวณข้อมูลเบื้องต้นใน Excel เรียบร้อยได้ค่าที่เราจะใช้ในการคำนวณในสูตรนะครับเบื้องต้นและนะครับเพื่อความสะดวกครับพวกเราให้พวกเราดูที่สูตรนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะคำนวณใน Excel เนี่ยก็เอาแต่ละตัวนะครับมาเขียนมาพิมพ์ไว้ใน Excel นะครับเพื่อจะให้ง่ายเวลาที่เราจะใช้ข้อมูลทั้งหมดหรือผลที่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมาเข้าสูตรกันนะครับผมจะขออนุญาตนะครับสมมติว่าผมเตรียมข้อมูลเบื้องต้นมาระดับหนึ่งแล้วว่าเราจะใช้วิธีการเขียนสูตรนะครับเขียนสัญลักษณ์แต่ละตัวไว้ด้านข้างตารางนะครับอันนี้ผมลองทำไว้เบื้องต้นให้พวกเราได้เห็นนะครับผมก็จะหยิบทีละตัวเลยครับเมื่อสูตรเนี่ยบอกว่า r เท่ากับ n ซิกมา xy นะครับก็จะดูทีละตัวเลยครับว่า n n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับซิกมา xy มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะซิกมาแล้วก็ n คูณกับซิกมา xy เท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้คำนวณทีละตัวไปเลยนะครับซิกมา xy เพราะฉะนั้นทุกตัวที่อยู่ในสูตรนะครับแล้วแต่ความสะดวกของพวกเรานะครับเราจะเขียนไว้ตรงไหนได้หมดเลยนะครับหน้าจอนี้ก็เลยจะมีตัวสัญลักษณ์เต็มไปหมดเลยนะครับแต่เพื่อความสะดวกและง่ายนะครับมันจะทำให้เราคำนวณแล้วมันจะต่อเนื่องกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเขียนทุกตัวไว้ข้างๆอันนี้นะครับพวกเราก็อาจจะเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะครับตอนที่ผมเริ่มทำใหม่ๆครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาเยอะพอสมควรแต่ว่าพอมันนิ่งพอมันคุ้นแล้วเนี่ยสบายเลยนะครับลองดูเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณทีละตัวกันนะครับเรามาดูว่าตัว n จำได้ใช่ไหมครับตัว n ก็หมายถึงจำนวนผู้สอบนะครับหรือกลุ่มตัวอย่างของเราเพราะฉะนั้นในครั้งนี้กลุ่มตัวอย่างของเราที่เราเอาแบบทดสอบเราไปสอบเนี่ยก็คือ10คนนะครับเพราะฉะนั้น n ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ10เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเขียนเดี๋ยวผมขยายใหญ่ๆให้นะครับ n ตัวนี้เราก็เขียนไปเลยครับว่าคือ10นะครับตัวต่อมาครับถ้าดูตามสูตรเนาะซิกมา xy นะครับผลเท่าไหร่ซิกมา xy เป็นเท่าไหร่ครับซิกมา xy นะครับ552แล้วก็พิมพ์ไว้เลยครับ552นะครับซิกมา xy ตรวจสอบดีๆนะครับอย่าพิมพ์ตัวเลขผิดนะ552นะครับn คูณซิกมา xy วิธีการก็คือคำนวณสูตรง่ายๆใช่ไหมครับเรื่องของการคูณไม่ยากเนาะเราจะเอาตัวไหนคูณตัวไหนกดเครื่องหมายเท่ากับก่อนเพื่อจะเริ่มต้นของการพิมพ์สูตรนะครับเราต้องการที่จะเอาตัวนี้นะครับก็คือ10คูณกับซิกมา xy ก็คือ552นะครับนะครับนี่คือการคูณกันเรียบร้อยแล้วอยากได้คำตอบก็ enter มานะครับได้คำตอบเรียบร้อยนะครับตัวต่อไปครับเราดูที่สูตรครับซิกมา x คูณซิกมา y นะครับเดี๋ยวลองดูซิซิกมา x ได้ครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับซิกมา x ตามตารางคือ78นะครับซิกมา y เท่ากับ70เอา2ค่านี้คูณกันวิธีการคำนวณเหมือนเดิมครับเครื่องหมายเท่ากับนะครับค่าไหนคูณค่าไหนค่านี้นะครับ78กดคลิกเลยนะครับแล้วก็คูณก็คือเครื่องหมายดอกจันนะครับคูณค่าเข้าไปนะครับ78คูณ70ได้เท่ากับenter เลยครับ5,460นะครับเราได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วเนาะต่อไปครับ n ก็คือ10นะคูณกับซิกมา x กำลัง2ซิกมา x กำลัง2เราคำนวณไว้ในตารางเรียบร้อยแล้วนะครับได้เท่ากับ618นะครับคูณกับ10นะครับ618คูณ10จริงๆก็คือ 6,180 เนาะแต่เข้าสูตรหน่อยนะครับเพื่อความถูกต้องเครื่องหมายเท่ากับนะครับ618คือตัวนี้คลิกนะครับคูณกับ n ก็คูณก็คือดอกจันนะครับคูณกับ n คือ10ครับคลิกที่นี่นะครับ enter ครับได้แล้ว6,180นะครับตัวต่อไปครับซิกมา x นะครับซิกมา x ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูที่ค่าซิกมา x ได้เท่าไหร่ครับซิกมา x ตอนนี้ได้เท่ากับ78นะครับความหมายของยกกำลัง2ก็คือเอาตัวมันคูณตัวมันนะครับก็คือ78คูณ78เครื่องหมายเท่ากับนะครับ78คูณ78ก็คือ78คูณก็คือดอกจันนะครับแล้วก็คูณกับ78อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือตัวเดิมนะครับคำตอบคือenter ครับ
6,084 นะครับเราได้ข้อมูลแล้วนะต่อไปครับซิกมา y กำลัง2นะครับซิกมา y กำลัง2เรารู้ค่าแล้วว่าคือ502นะครับ n ก็คือ10นะครับเข้าสูตรหน่อยเพื่อความถูกต้องนะครับ502เครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็คลิกเลยนะครับคูณกับ n ดอกจานนะครับแล้วก็ n ข้างบนครับเราเขียนไว้แล้วก็คือ10เนาะโอเคอยากรู้ค่า enter ครับ enter 5,020นะครับได้คำตอบแล้วซิกมา y ทั้งหมดยกกำลัง2ซิกมา y เท่ากับ70นะครับยกกำลัง2ก็ต้องเอา70คูณ70นะครับสูตรก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ70คูณดอกจันครับคูณ70นะครับenter ครับผม 4,900 นะครับได้ข้อมูลหมดแล้วครับเนี่ยตอนนี้ใกล้แล้วเรียบร้อยเหลืออีกอันนึงเราย้อนกลับไปดูข้างบนนะครับที่จะเป็นแถบด้านบนข้างบนเห็นไหมครับ n คูณกับซิกมา xy ลบซิกมา x คูณซิกมา y นะครับ n คูณซิกมา xy ได้เท่ากับเท่าไหร่นะ n คูณซิกมา xy 5,520 ใช่ไหมครับลบกับซิกมา x ซิกมา y ก็คือเอา2ตัวนี้นะครับลบกันวิธีการก็คือเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับเราจะคำนวณหาค่าลบนะครับเอาตัวไหนลบตัวไหนตัวนี้นะครับลบก็เครื่องหมายลบธรรมดาปกติครับตัวไหนลบตัวนี้นะครับได้เท่าไหร่ enter ครับนะครับได้60นะครับเราไปแทนค่าในสูตรนิดนึงนะครับอันนี้เขียนไว้เลย60นะครับเราได้60เนาะเขียนข้างล่างดีกว่านะครับตรงนี้เป็น60นะครับโอเคต่อไปครับสูตรการคำนวณหาค่านะครับ n คูณกับซิกมา x กำลัง2ลบซิกมา x ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับดูค่าข้างบนครับผม n คูณกับซิกมา x กำลัง2ได้ค่านี้นะครับเอามาลบกับ x กำลัง2คือค่านี้เพราะฉะนั้นเอา2ค่านี้ลบกันวิธีการก็คือสูตรเท่ากับเครื่องหมายเท่ากับนะครับ n ก็มีค่าเท่ากับ 6,180 นะครับลบกับ 6,084 เครื่องหมายลบครับผมลบกับ684ตัวนี้ลบนะครับอยากรู้ค่า enter ครับได้เท่ากับ96เนาะตัวต่อไปครับ n คูณกับซิกมา y กำลัง2นะครับ5,020นะครับลบกับซิกมา y ทั้งหมดยกกำลัง2ก็คือ 4,9002ตัวนี้ลบกันนะครับเพราะฉะนั้นค่าที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็กดที่สูตรเลยที่เซลล์เลยนะครับเอามาลบกันใช่ไหมเครื่องหมายลบนะครับลบกับ 4,900 นะครับได้เท่ากับ120นะครับถ้าดูตามสูตรก็คือ2ตัวนี้ต้องเอามาคูณกันเพราะฉะนั้นคูณกันก็คือ96คูณกับ180นะครับก็จะมีค่าเป็นเครื่องหมายเท่ากับเลยครับผม96คูณ180นะครับก็คือตัวนี้คูณกับตัวนี้เท่ากับดอกจันโอเคได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 11,520 นะครับการหาสแควร์รูทนะครับข้างบนสูตรคือต้องเป็นสแควร์รูทใช่ไหมครับเราหาสแควร์รูทนะครับวิธีการหาสแควร์รูทไม่ยากครับพวกเราไปที่ฟังก์ชันนะครับจริงๆผมทำไว้เรียบร้อยแล้วผมทำบ่อยมันก็เลยขึ้นมานะครับแต่ถ้าพวกเราไม่รู้นะครับสแควร์รูทก็คือพิมพ์เข้าไปตรงแถบตรงนี้นะครับ s q r t นะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกตัวนี้เลยครับผมนี่คือซิกมานะครับเราต้องการหารากที่2หรือ square root นะครับของตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็กดไปที่ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ตัวนี้นะครับแล้วก็กดโอเคครับผมได้มาแล้วได้ 107.33 นะครับท่านในสูตรครับ 107.33 107.33 นะครับจุดนะครับจุด33โอเคได้เท่ากับเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเอา2ตัวนี้หารกันก็จะมีค่าเท่ากับ60หารด้วย 107.33 นะครับได้ค่าเท่ากับ 0.559 ถ้าดูตามเกณฑ์เป็นไงครับค่าความเชื่อมั่นพอใช้ได้ไหมมีค่าความเชื่อมั่นปานกลางแสดงว่าแบบสอบถามนี้ค่าความเชื่อมั่นอาจจะยังไม่เหมาะสมกับการเอาไปใช้จริงนะครับ